สวัสดีครับทุกคนที่ติดตามกระมิดไลฟ์สไตล์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณตี 4:57 นาทีนะครับก็ออกจากบ้านมาประมาณตี 4:15นะครับขับรถมาก็ถนนโล่งเชียววันนี้นะครับวันนี้จะเดินทางไปจังหวัดขอนแก่นนะครับผมกับสายการบินไทยสมายนะฮะก็เป็นบริษัทลูกของการบินไทยอีกทีนะครับชมภาพบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับผมสำหรับการชำระบัตรโดยสารมูลค่า 75,000 บาทได้รับสิทธิประโยชน์
ย่อผลิตภัณฑ์มีเวสติฟรี2 ปีพร้อมสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมายท่านสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaijapanAir.com ค่ะผมอยู่ที่วัดหนองแวงครับอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นครับเจดีย์สวยมากครับผมพร้อมกับอากาศเย็นๆยามเช้าครับนี่คือชั้นที่9นะครับเป็นชั้นสูงสุดของพระมหาเจดีย์นะครับจะเห็นวิวเมืองขอนแก่นรอบทั้ง360องศาเลยนะครับผมก็มีบึงทั้งตึกรามบ้านช่องชัดเจนครับสวยงามมากๆครับชั้นบนจะประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะครับ
อนแก่นนะครับก็เป็นท่าอากาศยานที่ภายในดูโออาแล้วก็สวยงามแห่งหนึ่งของกรมท่าอากาศยานนะครับซึ่งวันนี้ผมมีบินไปกรุงเทพมหานครนะครับกับสายการบินไทยสมายแอร์เวย์นะซึ่งที่เรานะของไทยสมัยที่ขอนแก่นไม่มีแต่เขาก็จะให้มาเป็นวอเชอร์นะครับไปซื้ออะไรกินได้ที่แบ็คแคนยอนได้นะครับผมสวัสดีครับ Welcome on board Flight WE45 ขอนแก่นไปกรุงเทพครับที่นั่ง 31 Alpha นะครับเครื่องบินโฮเทลเซล่า Tango X-Ray Oscar ครับ